สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาถักเสื้อระบายต่อดอกแบบไม่ตัดไหมกันนะคะไหมที่เลือกใช้ในวันนี้เป็นไหมซัมเมอร์เส้นเบอร์18จำนวน300กรัมเข็มที่ใช้เป็นเข็มขนาด 1.25 มิลหรือ 1.3 มิลก็ได้นะคะอุปกรณ์อย่างอื่นก็จะมีกรรไกรตัดไหมมาร์กเกอร์สายวัดแล้วก็เข็มเก็บปลายไหมนะคะตัวเสื้อช่วงบนจะเป็นระบาย3ชั้นถักต่อดอกแบบไม่ตัดไหมส่วนช่วงของลำตัวก็จะเป็นการถักต่อดอกแบบไม่ตัดไหมเช่นกันนะคะการเริ่มต้นตัวงานระบายชั้นที่1กับการกะขนาดของตัวเสื้อเราจะกะขนาดมาไว้ให้แล้วแบบคร่าวๆดังนี้นะคะในกรณีที่ใช้เส้นไหมเบอร์16หรือ18รอบอกไม่เกิน34นิ้วขึ้นงาน20 28และ36ดอกแบ่งเป็นหน้า10ดอกหลัง10ดอกแขนข้างและ8ดอกรอบอก35ถึง38นิ้วจะขึ้นงาน24 32และ40ดอกแบ่งเป็นหน้า11ดอกหลัง11ดอกแขนข้างละ9ดอกรอบอก39ถึง42นิ้วขึ้นงาน28 36และ44ดอกแบ่งเป็นหน้า12ดอกหลัง12ดอกแขนข้างละ10ดอกระบายแต่ละชั้นจะเพิ่มขึ้นชั้นละ8ดอกนะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนใช้ไหมเส้นเบอร์20ก็จะได้ขนาดรอบอกที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ประมาณ2นิ้วนะคะเสื้อตัวนี้ต้องการรอบอกที่43นิ้วแต่เราจะขึ้นงานแค่28ดอกนะคะตัวเสื้อเราสามารถปรับขนาดเพิ่มหรือลดขนาดได้ตรงช่วงใต้วงแขนของตัวเสื้อนะคะขึ้นงานด้วยการถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7เชื่อมต่อโซ่เป็นวงกลมนะคะแทงเข็มควักไหมดึงไหมผ่านออกมาแบบนี้นะคะต่อไปถักโซ่4โซ่นะคะ1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้งแทงเข็มลงในห่วงโซ่ควักไหมโดยการเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะปลด1ปลด2แล้วรวบเป็น1กลีบแบบนี้นะคะต่อไปถักโซ่5 1 2 3 4 5แล้วถักพันหัวเข็มจำนวน2หลักนะคะลงตรงห่วงโซ่ตรงนี้เหมือนเดิมปลด1ครั้ง2ครั้งหยุดไว้ก่อนนะคะแล้วก็พันหัวเข็มอีก2ครั้งถักหลักที่2ปลด1ปลด2แล้วก็รวบเป็น1กลีบแล้วถักขั้นด้วยโซ่5 1 2 3 4 5ถักพันหัวเข็ม2ครั้งจำนวน2หลักเป็นกลีบที่3นะคะปลายไหมจุดเริ่มต้นของเราก็จะแนบไปกับห่วงโซ่ข้างในเลยนะคะหลักที่2แล้วรวบเป็น1กลีบถักแบบนี้ไปให้ครบทั้งหมด12กลีบดอกนะคะเมื่อถักครบจำนวน12กลีบดอกแล้วทำการนับซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะปิดงานแถวนี้ด้วยการถักโซ่1 2พันหัวเข็ม1ครั้งแทงเข็มตรงปลายกลีบแรกตรงนี้นะคะควักไหมปลด1ปลด2ปิดงานแบบนี้แถวต่อไปจะได้ไม่ต้องทำการเลื่อนห่วงนะคะแถวต่อไปเราจะถักโซ่6โซ่นะคะ1 2 3 4 5 6แล้วถัก x ลงตรงโซ่ตรงนี้นะคะถักโซ่6อีกครั้งหนึ่งเป็นห่วงที่2นะคะแล้วถักโซ่6โซ่เป็นห่วงที่3แล้วถัก x ลงห่วงถัดไปนะคะเราจะถักโซ่6ทั้งหมดจำนวน4ห่วงโซ่เท่านั้นนะคะตรงจุดนี้พอได้ครบ4ห่วงโซ่แล้วปลายไหมด้านหลังตรงนี้สามารถตัดออกได้เลยนะคะเพราะเราทำการซ่อนปลายไหมไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะถักโซ่ทั้งหมด13โซ่นะคะเพื่อเชื่อมต่อไปยังดอกที่2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ถักครบจำนวน13โซ่แล้วใช้ปลายนิ้วโป้งจิกไว้แบบนี้นะคะแล้วถักโซ่ต่อไปทั้งหมด6โซ่นะคะ1 2 3 4
5 6ตรงนี้จะเป็นห่วงโซ่วงกลมของดอกที่2นะคะต่อไปเราจะถักเชื่อมต่อตรงจุดที่เราใช้เล็บจิกไว้ตรงนี้นะคะแทงเข็มแล้วดึงไหมพาดออกมาแบบนี้นะคะเราจะขึ้นกลีบดอกที่2ด้วยการถักโซ่4 1 2 3 4แล้วนับโซ่ตรงนี้ขึ้นไป1 2 3 4แทงเข็มลงตรงจุดนี้แล้วควักไหมดึงไหมผ่านออกมาแบบนี้นะคะจะได้กลีบดอกแรกของดอกที่2ส่วนดอกแรกเราจะปัดชิ้นงานดอกแรกไปไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะปัดงานไปแบบนี้นะคะเราจะเริ่มถักแถวแรกของดอกที่2จะได้วนเป็นวงกลมกลีบดอกของเราจะได้ไม่บิดนะคะต่อไปถักโซ่5นะคะ1 2 3 4 5ถักพันหัวเข็ม2ครั้งจำนวน2หลักทำกลีบที่2และถักไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมด12กลีบดอกนะคะเมื่อเราถักดอกที่2ครบจำนวน12กลีบดอกแล้วเราจะปิดแถวนี้ด้วยการถักโซ่2นะคะตรงโซ่ตรงนี้เราจะต้องดูให้ดีนะคะอย่าให้มันบิดนะคะถักโซ่2นับขึ้นไป1 2 3หลักที่3แทงเข็มลงตรงนี้นะคะหรือนับจากแถวนี้ให้เหลือโซ่ทั้งหมด6โซ่นะคะตรงจุดนี้ให้เหลือทั้งหมด6โซ่แทงเข็มควักไหมแล้วดึงไหมผ่านออกมาเลยนะคะดอกแรกให้เราปัดไปด้านหลังแบบนี้เหมือนเดิมนะคะต่อไปจะเป็นการถักแถวที่2ของดอกที่2นะคะตรงจุดนี้เราจะถักโซ่3ไปเชื่อมต่อกับดอกแรกนะคะถักโซ่3ค่ะ1 2 3จับชิ้นงานมาแบบนี้นะคะดูดีๆอย่าให้ตรงโซ่ตรงนี้บิดนะคะเอาด้านหลังประกบกันตรงนี้โซ่3แล้วนำไปเชื่อมต่อแถวที่2ของดอกแรกแบบนี้นะคะถักควักไปตรงจุดนี้นะคะตรงห่วงนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่3อีกครั้งหนึ่งกลับมาดอกที่2นะคะลงห่วงถัดไปเลยค่ะเราจะเชื่อมต่อกับดอกแรกตรงจุดนี้แค่จุดเดียวนะคะลักษณะงานของเราที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะต่อไปเราจะถักโซ่6ไปอีกทั้งหมดจำนวน6ห่วงโซ่นะคะรวมกับจุดที่เรานำไปเชื่อมต่อกับดอกแรกก็จะได้ทั้งหมด7ห่วงโซ่นะคะถักโซ่6ไปให้ครบ6ห่วงโซ่นะคะนับรวมห่วงแรกก็จะเป็น7ห่วงโซ่เมื่อถักครบแล้วลองนับดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7เราจะได้7ห่วงโซ่แบบนี้นะคะต่อไปเราจะถักโซ่ยาว13โซ่นะคะเพื่อเชื่อมต่อไปยังดอกที่3นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โซ่ครบ13ใช้เล็บจิกไว้แบบนี้นะคะถักโซ่ต่อไปอีก6โซ่นะคะเชื่อมต่อเป็นวงกลมเพื่อทำตรงกลางของดอกที่3แบบนี้นะคะควักไหมดึงไหมผ่านโซ่ขึ้นไป4โซ่นับไป1 2 3 4แทงเข็มแล้วดึงไหมผ่านได้กลีบแรกของดอกที่3แบบนี้นะคะแล้วปัดชิ้นงานไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะในดอกที่3นี้เราจะถักเหมือนดอกที่2นะคะโซ่5พันหัวเข็ม2ครั้งจำนวน2หลักทำเป็นกลีบทั้งหมด12กลีบแล้วถักวนซ้ำไปแบบนี้นะคะการถักในขั้นตอนนี้จะเป็นการถักแค่ครึ่งดอกก่อนนะคะถักแบบนี้ไปจนกว่าจะครบตามจำนวนดอกที่เราต้องการนะคะเสื้อตัวนี้รอบอก43ระบายชั้นที่1จะขึ้นงานทั้งหมด28ดอกนะคะในดอกที่3เมื่อถักครบทั้งหมด12กลีบดอกแล้วเราจะปิดงานเหมือนเดิมนะคะโซ่2นับโซ่แบบนี้ก็ได้นะคะนับไปห่วงโซ่ที่7แทงเข็มแล้วดึงไหมผ่านเลยค่ะ
ปัดชิ้นงานไปแบบนี้เหมือนเดิมนะคะเราก็เริ่มแถวที่2ของดอกที่3เหมือนเดิมตรงจุดนี้ของดอกที่3อย่าลืมนำไปเชื่อมต่อกับดอกที่2แบบนี้นะคะเชื่อมต่อแค่จุดเดียวตรงนี้นะคะของแต่ละดอกถักวนซ้ำไปแบบนี้จนกว่าจะได้ตามจำนวนดอกที่เราต้องการนะคะลักษณะงานที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะดอกแรกที่เราเริ่มถักห่วงโซ่ตรงนี้จะมีแค่3ห่วงแบบนี้นะคะดอกต่อไปจะมี5ห่วงแบบนี้เท่ากันทุกดอกนะคะฝั่งนี้จะเป็นด้านนอกของระบายเสื้อนะคะเมื่อเราถักดอกครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วดอกสุดท้ายเราจะถักโซ่6วนกลับมาอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะถักวนมาถึงจุดเชื่อมต่อระหว่างดอกตรงจุดนี้เราจะถักโซ่แค่3โซ่นะคะ1 2 3แล้วควักเอาตรงห่วงตรงนี้นะคะเป็นรอยเชื่อมต่อระหว่างดอกค่ะแล้วถักโซ่3อีกครั้งหนึ่งควักเอาห่วงถัดไปแบบนี้นะคะต่อไปถักโซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6แล้วถักโซ่6ห่วงต่อไปก็ถักโซ่6อีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะได้ทั้งหมด3ห่วงโซ่แบบนี้นะคะของแต่ละดอกต่อไปพอถึงจุดเชื่อมต่อตรงนี้เราจะถักโซ่แค่3โซ่นะคะ1 2 3ควักลงตรงนี้เลยค่ะแล้วถักโซ่3อีกครั้งหนึ่งควักลงห่วงถัดไปแบบนี้แล้วถักโซ่6ให้ครบ3ห่วงโซ่นะคะถักวนไปแบบนี้จนจบแถวด้านในฝั่งนี้นะคะงานที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อถักมาจนจบแถวด้านในของอีกฝั่งแบบนี้ดอกสุดท้ายเราจะถักโซ่6ไปแค่3ห่วงโซ่แบบนี้นะคะเราจะนำดอกสุดท้ายนี้ไปเชื่อมต่อกับดอกแรกนะคะให้เป็นวงกลมนะคะวางชิ้นงานให้เป็นในแนวทางเดียวกันนะคะอย่าให้ชิ้นงานตัวงานบิดนะคะการเชื่อมต่อเราจะเชื่อมต่อ2จุดนี้นะคะห่วงโซ่ด้านในของอีกดอกจะเหลือไว้3ห่วงเหมือนกันนะคะเราจะเชื่อมต่อในห่วงที่4ถักโซ่3โซ่ก่อนนะคะ1 2 3แล้วไปควักเอาห่วงที่4นะคะนำมาห่วงที่4แบบนี้ค่ะควักไหมเอาด้านหลังประกบกันนะคะแล้วถักโซ่3กลับมาดอกแรกนะคะดอกตรงนี้นะคะลักษณะงานที่เชื่อมต่อจุดแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วถักโซ่3อีกครั้งหนึ่งแล้วไปถักเชื่อมต่อกับจุดที่2ของอีกดอกนะคะแบบนี้นะคะแล้วถักโซ่3กลับมายังดอกแรกเราจะได้ลักษณะงานที่เชื่อมต่อแล้วเป็นแบบนี้นะคะตัวงานของเราก็จะเป็นวงกลมแล้วเราจะถักโซ่6ไปอีก1ห่วงนะคะ1 2 3 4 5 6ควักลงไปตรงจุดนี้นะคะเหลือห่วงสุดท้ายเราจะปิดงานโดยการถักโซ่3โซ่นะคะแล้วพันหัวเข็ม2ครั้งแบบนี้แทงเข็มลงตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะปลด1ปลด2แล้วก็รวบงานเราจะไปขึ้นตรงจุดกึ่งกลางตรงจุดนี้นะคะต่อไปจะเป็นการถักแถวที่3นะคะจะเป็นการถักระบายด้านนอกก่อนนะคะแถวนี้เราจะถักโซ่6ก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6แล้วถักเอ็กลงตรงจุดนี้นะคะแล้วถักโซ่6อีกครั้งหนึ่งถัก x ลงห่วงถัดไปแล้วถักโซ่6อีกครั้งหนึ่งพอมาถึงจุดนี้เราจะถักเชื่อมต่อระหว่างดอกโดยการถักพันหัวเข็ม2ครั้งจำนวน2หลักนะคะ
ถักพันหัวเข็ม2 ครั้งจำนวน2หลักลงตรงจุดนี้ก่อนนะคะหลักที่2ปลด1ปลด2แล้วอย่าเพิ่งรวบนะคะพันหัวเข็ม2 ครั้งถักลงห่วงถัดไปแบบนี้ก่อนนะคะปลด1ปลด2ค้างไว้แล้วก็ถักพันหัวเข็ม2 ครั้งหลักที่4ก่อนนะคะแบบนี้พอได้ครบ4หลักแบบนี้เราจะรวบเป็น1หลักแบบนี้นะคะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างดอกค่ะแล้วถักโซ่6นะคะแล้วถัก x ลงห่วงถัดไปได้เลยแล้วถักโซ่6อีกครั้งถัก x ลงห่วงถัดไปแล้วถักโซ่6อีกครั้งถัก x ลงห่วงถัดไปจะได้ลักษณะตัวงานเป็นแบบนี้นะคะต่อไปถักโซ่6แล้วถักพันหัวเข็ม2 ครั้งจำนวน2หลักพันหัวเข็ม2 ครั้งหลักที่1ถักลงตรงจุดนี้จำนวน2หลักก่อนนะคะหลักที่2อย่าเพิ่งรวบห่วงพันหัวเข็ม2 ครั้งหลักที่3ไปอีกห่วงหนึ่งนะคะหลักที่4ครบ4หลักถึงรวบเป็น1หลักแบบนี้นะคะถักวนไปแบบนี้จนจบแถวที่3นี้เลยนะคะพอถักมาจนจะจบแถวที่3แล้วเราจะปิดงานแถวที่3ด้วยการถักโซ่3โซ่นะคะพันหัวเข็ม2 ครั้งแทงเข็มไปจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะปลด1ปลด2แล้วปลด3ในแถวที่4นี้เราจะถักโซ่7โซ่นะคะ1 2 3 4 5 6 7ถักโซ่7ไปจนจบแถวที่4นี้เลยนะคะพอถักมาจนจะจบแถวที่4แล้วปิดงานแถวที่4ด้วยการถักโซ่3โซ่พันหัวเข็ม2 ครั้งแทงเข็มไปตรงจุดเชื่อมต่อตรงนี้ปลด1ปลด2แล้วก็ปลด3แถวต่อไปแถวที่5เราจะถักเก็บลายริมเลยนะคะโดยการถักเป็นลายพัดค่ะขึ้นงานแถวที่5โดยการถักพันหัวเข็ม2 ครั้งควักไหมลงตรงห่วงถัดไปแบบนี้นะคะปลด1ปลด2และก็ปลด3ถักโซ่3โซ่1 2 3แทงเข็มย้อนมาตรงจุดนี้นะคะแทงเข็มควักไหมแล้วปลดแบบนี้นะคะหลักต่อไปพันหัวเข็ม2 ครั้งปลด1ปลด2ปลด3ถักโซ่3โซ่แล้วแทงย้อนกลับมาตรงจุดนี้นะคะมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้แทงเข็มแล้วควักไหมออกมาแบบนี้ถักแบบนี้ทั้งหมด7หลักนะคะหลักที่3ทำเหมือนเดิมค่ะโซ่3แทงเข็มควักไหมออกมาพอถักครบ7หลักแล้วงานที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะครบ7หลักต่อไปถัก x ลงห่วงถัดไปแบบนี้เลยนะคะดอกต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะถักพันหัวเข็ม2 ครั้งแล้วถักโซ่3ทำหนามเตยให้ครบจำนวน7หลักนะคะถักวนไปแบบนี้จนจบแถวนี้เลยนะคะลักษณะงานที่ได้นะคะพอถักจบแถวที่5ปิดงานเลยนะคะแทงเข็มลงตรงจุดนี้แล้วดึงไหมผ่านล็อกงานด้วยโซ่1นะคะตัดไหมและเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะลักษณะของงานที่เราถักเก็บลายริมด้านนอกแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะแต่งานของเรายังไม่เสร็จยังเหลือด้านในตรงคอเสื้อตรงนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเรามาถักด้านในนะคะเราจะเริ่มต้นด้วยการผูกไหมในจุดแรกตรงนี้แบบนี้นะคะจุดเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นตรงห่วงตรงกลางดอกพอดีเลยนะคะเริ่มต้นงานด้วยการถักโซ่1 2 3 4 5 6ถักโซ่6นะคะเดินโซ่6ไปตลอดแถวนี้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6เดินโซ่ไปแบบนี้ให้จบแถวนี้เลยนะคะลักษณะของงานแถวที่3ด้านในก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
ถักมาจนจบแถวที่3ปิดงานแถวที่3ด้านในด้วยการถักโซ่3โซ่นะคะพันหัวเข็ม2ครั้งแทงเข็มลงตรงจุดเชื่อมต่อตรงนี้ปลด1 2และ3ขึ้นงานแถวที่4ด้านในด้วยการถักโซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วถัก x ลงห่วงถัดไปเลยนะคะแล้วถักโซ่6แถวที่4นี้เราจะเดินโซ่6ไปตลอดจนจบแถวที่4นี้เลยนะคะลักษณะของงานที่ได้ในแถวที่4นี้นะคะพอถักมาจนจะจบแถวที่4เราจะปิดงานโดยการถักโซ่2โซ่นะคะพันหัวเข็ม2ครั้งปลด1ปลด2ปลด3แถวต่อไปแถวที่5ขึ้นงานด้วยการถักโซ่4โซ่1 2 3 4แล้วถักพันหัวเข็ม2ครั้งหลักที่1ปลด1ปลด2ครั้งไว้ก่อนนะคะพันหัวเข็ม2ครั้งหลักที่2ปลด1ปลด2แล้วรวบเป็น1หลักแบบนี้นะคะนับรวมหลักแรกก็จะได้เป็น3หลักถักขั้นด้วยโซ่3นะคะแล้วถักพันหัวเข็ม2ครั้งจำนวน3หลักลงห่วงเดียวกันแบบนี้นะคะหลักที่2หลักที่3แล้วรวบเป็น1แบบนี้นะคะแล้วถักขั้นด้วยโซ่3อีกครั้งหนึ่ง1 2 3ถักพันหัวเข็ม2ครั้งจำนวน3หลักลงห่วงเดียวกันเหมือนเดิมนะคะหลักที่2หลักที่3แล้วรวบเป็น1หลักถักขั้นด้วยโซ่3ถักวนไปแบบนี้จนจบแถวที่5เลยนะคะลักษณะงานของแถวที่5แถวสุดท้ายที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะพอถักมาจบแถวที่5ปิดงานแถวที่5เลยนะคะถักโซ่3แล้วแทงเข็มลงตรงจุดเชื่อมต่อควักไหมดึงไหมผ่านลอกงานด้วยโซ่1นะคะตัดปลายไหมและเก็บปลายไหมได้เลยนะคะลักษณะงานของระบายชั้นที่1ของเราที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะระบายชั้นที่2และ3ก็ถักเหมือนกันกับระบายชั้นที่1นะคะเพียงแต่ชั้นที่2และ3เราจะเพิ่มจำนวนดอกขึ้นเช่นเสื้อตัวนี้ชั้นที่1เราขึ้นงานที่28ดอกชั้นที่2ก็จะเป็น36ดอกและชั้นที่3ก็จะเป็น44ดอกห่างกันชั้นละ8ดอกนะคะเราจะทำการถักระบายทั้ง3ชั้นให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะนำมาต่อกันเป็นตัวเสื้อเราจะทำการรีดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเราจะรีดด้านในที่ไม่โชว์ตัวงานนะคะฝั่งที่เราโชว์ตัวงานเราจะไม่รีดนะคะใน EP หน้า EP ที่2เราจะมาต่อกันในเรื่องของการเก็บคอเสื้อและการเชื่อมต่อระบายทั้ง3ชั้นเข้าด้วยกันนะคะเจอกันใน EP หน้าค่ะ